สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านครับเอาเลยขึ้นไหมนี่เรียบร้อยว้าจอดนิ่งลากคันนี้เอาสลิงมาลากบอกให้ท้าไม่อยากทำกันเนาะรถไถดันบอกตาเอารถไถดันบอกไถดันเลยโอ้ไม่มีที่เกาะมาดำนี่กันดำไหนดำนี่บ่ไม่มีที่เกาะมาดำเลยเดี๋ยวให้ตาดันตูนให้มั่งฝั่งโน้นดินมันขึ้นแล้วดินไปดินมาขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นหรอกนี่ครับตรงนี้มันยังเป็นน้ำซับอยู่เนาะมันยังไม่แห้งดีเลยเอกไปเอกโอ้ระวังดูฝาท้ายด้วยถ้ามันไม่เปิดก็พยายามเลื่อนหน้านิดนึงถ้าว่าไม่เลื่อนมันไม่ไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตาดันเลยว่ะตาดันเลยเข้าไปแล้วไหมเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับยกเลยตัวเหล็กท้ายเอาแล้วครับงอเลยปึ๊บต้องระวังฝาท้ายนะถ้ามันไม่เปิดอันตรายครับลงเลยหมดแล้วเมื่อกี้มีไม้03มันก็เลยดูว่านี่ตรงนี้ระวังหน่อยด้วยนี่จะติดพอเดี๋ยวมันจะอัดมากฮะตรงนี้เป็นเมนนะแล้วมันไม่ดีจุดโอ้หัวหน้าจอยเริ่มจัดรถมาแล้วนะครับตรงนี้ดินมันเริ่มระวังนะตรงนู้นนี่ครับเราหาที่ให้คันนี้ลงสักหน่อยยิงแล้วทำไมไปฝั่งโน้นทำไมไม่มานี่โอ้นี่ลงตรงมานี่มาได้โอ้ทำไมมันไม่ดูเลยเหมือนเดินหน้ามานี่สบายทำไมไม่เดินหน้ามาโอ้แต่ละคันเลยเหยียบหน่อยเดี๋ยวมันจะจมตรงนี้
เอกเหลือห่างอยู่ไปเอกเอาโอ้แต่ฝาท้ายมันเปิดงั้นมันไปอยู่จะว่างับเลยนี่มันยังไงมันก็ไม่ไปหรอกเลยโอ้ตอนนี้รถวิ่งไวเหมือนกันนะครับไปเยอะนี่ติดตูดเลยฮะโอ้ไปเยอะจะคอตูดนะไม่ถูกสักทีเอาโอ้ไปเยอะไหมโอ้รุนแรงเลยไปเยอะนี่ตรงนี้น่าจะได้ถมหรือเปล่าเนี่ยตรงกอะไรเนี่ยตอฟางนะตอฟางข้าวเนี่ยตรงนี้ไม่แน่นะครับแถวนั้นดินเยอะครับไม่รู้ว่าไปลงตรงไหนบอกให้ลงตรงไหนก็เราก็ลงให้เต็มเลยแถวนี้โอ้ตรงนี้ก็จะจมอีกนะตรงนี้นะกำลังคลิปกำลังสวยเลยอย่ามาเอกโอ้ดินมันยุบนะครับดินมันยุบอันนี้ฝาท้ายมันโกงไงฝาท้ายมันโกงกลางเลยโอ้ลงทะเลซ่าไหมโอ้ยรถบริษัทที่ทำไมวิ่งไวจังไปเยอะครับน้องทะเลซ่านี่โอ้อย่ามาโอ้เกือบครับเกือบฮะดูครับเอาอีกแล้วตรงนั้นใจเย็นโอ้น้องทะเลซ่านี่ใจคู่แล้วครับโอ้ตัวนั้นมันไม่งับข้างหนึ่งตัวปากนกแก้วนะคู่กับปลาเยยเลยครับน้องทะเลซ่านี่โอ้ตรงนั้นก็เป็นสระน้ำมีเกาะกลางด้วย
ที่ตรงนี้เราเคยมาวิ่งเอาดินมาลงอยู่นะฮะตอนขุดสระบ้านละหอนะขุดขยายตรงนี้นะฮะตรงวัดตอนที่สมัยปีที่แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ